ถ้าดูฟุตบอลจะเห็นธงอิตาลีโลหะอย่างดีไม่ใช่ PVC ไม่ใช่พลาสติกข้างในเป็นไฟฟ้ากับอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้ากับอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าบางตัวซื้อได้ตามร้านไฟฟ้าทั่วไปอายุการใช้งาน20 ปีขึ้นไปเครื่องเนี้ยยี่ห้อเนี้ยขายพอร์ชลัมโบร์กินีเฟอร์รารี่รถยนต์ดังๆทั้งหลายไม่ดีก็ไม่เอาไปใช้นะครับระบบที่เกี่ยวกับน้ำสเตนเลสไม่ใช่ PVC ไม่แตกไม่ใช่ชิ้นยาวหรือเป็นตุ้มแตกเอาไปซ่อมไม่ต้อง PVC สเตนเลสสตีลกันน้ำนี่ก็สเตนเลสสตีลนะครับจะเห็นเมนสวิตช์ตัวนี้คุมหมดเลยเปิดตัวนี้ถ้ายังไม่เปิดข้างหน้าก็ยังไม่ทำงานเขาเรียก double safety นะครับอันนี้ท่อน้ำเข้าเขาเตรียมมาให้เสร็จแล้วเสียบขัดปลายข้างหนึ่งใบข้างหนึ่งก็ก๊อกน้ำใส่หางปลามีบอลวาล์วควบคุมตอนนั้นทิ้งเสียบปลายข้างหนึ่งต่อท่อนิ้วครึ่งมาเอาที่สวมทิ้งเทออกไปเนี่ยสายไฟซิงเกิลเฟส220 โวลต์เสียบปลั๊กใช่ไหมผมเปิดเมนสวิตช์นะเปิดแล้วผมไม่ดูรอบนะปกติเครื่องขับพวกนี้ทุกยี่ห้อรอบต้องมากกว่า50หรือ100ถึงจะหมุนใช่ไหมอาจารย์ดูที่จอนี่เท่าไหร่ผมไม่เห็นปกติเราขัดชิ้นงานเนี่ยกดหยุดเลยตัวนี้ไม่มีทางปิดอันนี้ปรับรอบอันนี้ปิดเปิดอันนี้แสดงรอบอันนี้คือจานครับอิตาลีเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นบริษัทชั้นนำในการออกแบบความเทียบเท่จีนะครับวิธีการวางจานก็เหมือนกันตัวนี้ผมหยิบจานใส่ลงไปผมก็ต้องมองไปแล้วเห็นไหมครับจานก็ลองเชิญก็ลองวางลงไปเลยครับถ้าสนใจแล้วดูสิจะต้องลองกันเองไปคือการออกแบบไม่เหมือนกันวัสดุที่ใช้ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นจานนี้อันนี้คือแคมสำหรับรับกระดาษทรายปกติอันนี้เป็นตัวกันน้ำกระเด็นผมเอาจานนี้ใช้นะผมไม่ให้ตายกับจานใช้สาธิตปกติเราใช้กระดาษทรายที่ไม่มีกาวด้านหลังจะเป็นยี่ห้อแผ่นอะไรก็แล้วแต่เลยเราก็วางไปเปิดน้ำแล้วก็กระดาษทรายเอาน้ำไล่ให้เดินสู่อากาศเพื่อจะได้ยึดกระดาษทรายเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยแคมถูกไหมครับเวลาเราจะเปลี่ยนเราก็ยกออกเปลี่ยนกระดาษใหม่ก็ทำอย่างนี้แล้วเราขัดชิ้นงานกระดาษทรายมากกว่าปูดมีอากาศข้างในแล้วก็พอปูดปุ๊บเยื่อไอ้ผงในท่อนคาร์บายตรงนี้ก็จะหายไปขาดบางครั้งเราขัดชิ้นงาน1 ชิ้นใช้กระดาษทราย5 แผ่น6 แผ่นยังไม่ได้เลยได้แล้วก็ไม่เรียบโอ้มากเว้ามากแหวกมากนะครับวิธีการนี้ก็คือเนี่ยเราเริ่มต้นใน310 เสร็จแล้วก็500 800 1,000นี่หมายถึงว่าขั้นตอนการขัดอย่างเสร็จสิ้นนะครับทีนี้อย่างนี้มันไม่เกินกระดาษทรายแล้วก็ชิ้นงานที่ออกมาไม่สวยผมก็คิดต่อไปว่าถ้าทำจานอย่างนี้ให้เป็นจานแม่เหล็กนะครับเวลาทำอะไรมันง่ายอะไรที่เป็นเหล็กที่ติดง่ายอาคารนั่นเองอาคารก็ชื่อที่เขาอาเซลนะแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กแผ่นนี้เป็นแผ่นที่ข้างหลังมีกาวและข้างบนเป็นแม่เหล็ก
ก็จะเอาแผ่นแผ่นอันนี้ติดแล้วติดเลยนะอย่าไปลอกมันนะใช้ลืมข้อสำคัญตัวนี้ก็คืออย่าพยายามทำให้มันแตกพอแตกแล้วมันจะเกิดขั้วไม่เหลวใช่ไหมอาจารย์เห็นเทปเปอร์ตรงนี้เนาะอาจารย์ก็เอาขอบเนี่ยติดก่อนเทปเปอร์1 จุดมาร์กไปก่อนเอามือลอกกระดาษไปนิดนึงจับ1 จุด2 จุด3 จุดพอได้ก็ดึงออกเลยเหมือนติดสติ๊กเกอร์อาจารย์เชิญลอกก่อนลอกนิดนึงลอกมาแค่นี้จับไปนะผมจะเอามือช่วยอาจารย์อาจารย์ชนนิ้วผมนะนี่นะอาจารย์มาชนผมนี่1 จุดนะข้าง2 ข้างการลองจับให้มันได้ไม่ได้ก็ข้างนู้นการดูข้างนู้นได้ไหมได้นะโอเคบอกรอบที่ไหนกันเลยได้ติดกระดาษเอาไม่กระดุมในกระดาษติดกระดาษกระดุมไล่กันแล้วก็ใช้ที่เขาให้มาเป็นประโยชน์ Hi, my name is Michael Rückert from Akasel. I would like to show you how to maintain the plainness of your magnetic disk. You may not realize, but it is very important to check the plainness of your magnetic disk frequently, because if the magnetic disk is unplane, preparation results will not be as good as they can be. Whenever you put a accapiato, acalegran or lagan or polishing cloth on top of the magnetic disk, if it is unplane, it will result in slightly unplane samples, and that again will prolong the preparation time. To check the plainness of the disk, you take it off the machine, use a straight edge and see if it is completely flat. Here in this case I can see it is slightly dished at the center, so we have to remove some material at the periphery of the disk. Put it back on the machine. So I switch on the machine at low rotation, about 150 RPM. I'm using the dressing stick, placing it on the right hand side of the disk and applying pressure at the outside to remove material from there to recreate the plainness of the magnetic disk. Just make sure it is clean and switch off water and rotation. I can take it off and recheck it again with my straight edge. Now I can see it's completely flat over the entire surface, and now I can continue with my preparation. Hi, my name is Michael Rückert from Akasel, and I'm going to introduce you to the Akarako adhesive disc for magnetic support as well. This is called Akarako. Like we did before, we removed the liner from the top of the sticky surface, and now it is ready for use. The Akarako and Rako PSA, they are designed for use with silicon carbide paper, and you use normal paper-backed silicon carbide paper, simply press it on and it sticks safely. You can remove it, put a new one on, and do that over and over again.
Customers have reported use of more than 1,200 pieces of silicon carbide paper that can be used on one Akaraco. You can use normal grinding paper. It is not necessary to have foils or other coated papers. This special backing that avoids it from sliding off the magnetic disc. Thank you. การส่งไปดูแล้วก็เขาทำอันนี้เป็นจานแม่เหล็กผมสมมติว่าผมมีแผ่นนี้ที่ข้างหลังเป็นเหล็กข้างบนเป็นเหล็กเหนียวโพลิเมอร์เหนียวแต่ดูนะผมวางไปในจานแม่เหล็กปิดเลยแล้วผมเอากระดาษทรายไม่ต้องทำอะไรเลย220 เซน500 800 1,000ง่ายไหมแล้วความเสียหายที่เกิดที่กระดาษทรายก็น้อยเพราะข้างล่างมันมีตัวซับพอร์ตที่เป็นโพลิเมอร์เป็นเหล็กอยู่ใช่ไหมครับนี่คือเทคโนโลยีเมื่อ5 ปีที่แล้วอันนี้เคลียร์นะในระบบเก่าที่เราใช้อยู่ก็คือต้องใช้แผ่นนี้เรียกว่าแผ่นอาคาราโกผมทวนอีกครั้งหนึ่งจะทำให้จานอลูมิเนียมเป็นจานแม่เหล็กเราใช้แผ่นอาคารแม่เหล็กแปะไปแล้วก็ใช้ลืมไปเลยนะครับพอเราจะทำให้มันเป็นกระดาษทรายได้เราก็ใช้แผ่นอาคาราโกหรือแผ่นเนี้ยเอาวางไปแล้วก็เป็นกระดาษทรายอันนี้เทียนนะอันนี้เป็นเทคโนโลยีเมื่อ5 ปีที่แล้ว When you, after some time of using the Akaraco, find that the adhesion is reduced when you remove a polishing cloth or grinding paper, you can easily clean the Akaraco using water and dishwashing soap. Simply switch on the disc, switch on the water, and apply some dishwashing soap and carefully clean it using your fingers. After cleaning it thoroughly, make sure that all the soap is removed by flushing it with water. Then switch off the water and let the disc dry. Spin it at a high speed to make sure it is completely dry. You should never use any kind of paper to dry it because that will reduce the adhesion of the Akaraco. After it's dry, it's almost like new and can be used over and over again. It is also applied with a special surface at the back, a no-slip surface, which makes it impossible to move on the magnetic disc when first pressure is applied. So Akaraco can be used for silicon carbide grinding papers.ปัจจุบันเขาไม่ใช้กระดาษทรายเขาใช้แผ่นพิเศษแผ่นตัวนี้มีความละเอียดเท่ากับกระดาษทรายแต่ละเบอร์อันนี้เท่ากับเบอร์
220หมายถึงว่าใช้แทนกระดาษทรายได้เลยอายุการใช้งานเท่ากับใช้กระดาษทรายประมาณ 200-300 แผ่นขึ้นไปสีผมเพชรฝังอยู่คงติดถ้าขัดผมไม่รออะไรที่แล้วขัดแป๊บเดียวเย็บขอบชิ้นงานทุกอย่างยกไว้แล้วคุณกระดกชิ้นงานใช่ไหมได้นะและปัจจุบันเนี่ยมันก็ใช้แผ่นนี้แล้วเห็นไหมครับว่าเราล้าหลังเทคโนโลยีเยอะมากอย่างนั้นจะไม่จบนะยังมีเทคโนโลยีใหม่กว่านี้นะอันนี้ไม่มีมาชุดไม่มีมาตัดรู้แล้วตกแผ่นนี้จะแทน220จะมีแผ่นแทน320 500 800อะไรก็ว่าไปนะไม่ต้องใส่ผมเนี่ยปล่อยน้ำอย่างเดียวครับเห็นไหมครับว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วคือเราไม่ให้มัน30ใช่ไหมเพราะมันเปลืองมากเลยกระดาษทรายต่อให้เป็นนกมันแข็งเท่าไหร่โอเคพอเราทำกระดาษทรายเราไม่ใช่กระดาษทรายเราไม่ใช่แผ่นพิเศษเราก็ซื้อเด็ก320 500 800 1,000ตามกระดาษทรายแต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษทรายแล้วงานที่ขัดเร็วแล้วสวยครับ Hi, my name is Michael Ruckert from Akasel. I would like to introduce you to the line of Piatto grinding discs. We have here, we have the Piatto, which is available in grain sizes from 80 grit all the way up to 2400 grit. It is used for grinding of materials with a hardness higher than 150 vickers and can go as high as 2000 vickers. It is also available in a different version called Piatto Plus, which is specially designed for grinding of very hard and brittle materials. The Piatto Plus is only available in grain sizes up to 1200 grit. Both discs can be used on automatic and manual machines for plain grinding and fine grinding. Before you start using your Piatto for the very first time, it is important that you dress it. You open it up to make the diamonds stick out and remove a lot of material. To do that, we have this special aluminium oxide dressing stick. It is relatively large, covering the entire radius of the disc. You switch on the disc, switch on the water, and simply hold the dressing stick on the right hand side of the disc. Press it slightly down and hold it for about 10 to 15 seconds to remove the resin and have the diamonds come out. Clean the disc afterwards to make sure you have removed all the aluminium oxide. When grinding automatically, you move the head of your preparation machine over the preparation disc and you move it down into the correct position. It has to be positioned so the actual sample in the sample holder is going over the edge of the Piatto. That guarantees the best possible plainness of your samples, and it will also guarantee the longest possible lifetime of your Piatto. When you insert the samples, you should space them equally, not putting them next to each other, but have a space in between. When all the preparation parameters are set, you simply press start and grinding is done automatically. You can hear as soon as the force is applied that the grinding starts taking place immediately, and these diamonds, they do not wear like silicon carbide paper. They will have a constant removal over a very, very long time. Now the grinding process has stopped, and we take out one of the samples to have a look, and you can see a uniform grinding pattern over the entire surface. So very short time and perfect grinding result. The Piatto is not only perfect for automatic grinding, it can also with great success be used for manual grinding. We simply switch on the disc, switch on the water, and I put the sample down close to the center of the disc and move it slowly outwards. I only move it
back and forth. I don't rotate it because I want to wear the piazzo equally, and by not rotating I get scratches in one direction, so I can easily see when I'm finished with the grinding step. If I should continue with the finer grinding step, I simply rotate the sample 90 degrees, put it back on, and like this it is easy to see when the grinding scratches from the previous step have been removed. And then I can continue on to polishing. Looking at the sample, you can see it is perfectly flat, much more flat than you ever can get it by using silicon carbide paper. If, after some time of grinding, the removal rate on the Acaraco decreases, you can simply open it up, dress it again using the aluminium oxide dressing stick. After dressing it several times, you may be seeing that the disc is getting worn mostly at the center, and if the disc is worn down all the way to the base metal, it's time to replace it. But usually you can grind what equals to several packs of silicon carbide paper with one Acaraco. Just to sum up, the Acaraco is perfect for grinding of all types of materials, is available in two different types, Acaraco and Piazzo Plus, and it's very important before you use it the first time to make sure it is dressed. Also check your magnetic disc to make sure that that is absolutely flat. Hi, I'm Michael Rückert from Akasel, and I would like to show you the advantages of using our Akastick. Akastick is a diamond stick with a very high diamond concentration. Here in this kind, 250 carat per liter. It is ideal for priming a polishing cloth before the first use. In order to apply the Akastick correctly, you switch on the polishing cloth, let it rotate slowly, and simply press the diamond stick on the center and move it out slightly. So you have this spiral pattern of diamonds, and because of the very high concentration, you have now almost a diamond impregnated polishing cloth which is ready for immediate use. No need to run it in, but you can start immediately, and you do not have to extend the preparation time for the first use. ต่อไปอันนี้เมื่อกี้เป็นสายที่จับไฟไปที่ใช่ไหมขัดระนาบกับขัดพอเสร็จแล้วต้องขัดเลยขัดมันขัดเงาใช้อะไรผ้าขัดผ้าเนี่ยก่อนเราก็สับกระดาษอยู่แล้วก็ใส่เพชรไปแล้วแต่จะใส่ขัดเป็นชุดโอเป็นมันจริงๆแล้วผ้าขัดไม่ใช่แบบนั้นผ้าขัดที่คุณสมบัติความแข็งความอ่อนกับความยาวผมมันเหมาะกับชิ้นงานแต่ละประเภทไม่เหมือนกันที่ผมเอามาให้ก็เรียกว่าแม็กดารันแม็กคือแมกเนติกดารันก็คือชื่อผ้าขัดตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับผมเล่นขนาด631เลยครับคือไม่ใช่
ผมจะขัด6 ไมครอนผมก็ไปหาผ้าขัดชิ้นหนึ่ง3 ไมครอนผมก็ไปหาผ้าขัดชิ้นหนึ่ง1 ไมครอนกับตัวนี้ตัวเดียวนั้นผ้าขัดตัวเดียวสามารถใช้งานได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนผมเพชร631 ไมครอนในกระบวนการการขัดเงาเนี่ยเราจะใช้631 ไมครอนพอไม่ดันเหลือเลยอ่ะผมเพชรนะไม่ใช่อลูมิเนียมนะขัด3มาทำคืนอันนี้เสียทีเสียแล้วนะครับเนี่ยเราใช้ลูกประพัดเอ้าแล้วผมถามว่าผมเอาผ้าขัดจริงไปแผ่นผมเอา6 ไมครอนเทลไปเสร็จพอผมจะเตรียม3 ไมครอนผมเอา3 ไมครอนเทลไปเลยหรือเปล่าเละเลยไม่ได้ผ้าขัด1 ชิ้นใช้กับ6 ไมครอนผ้าขัด1 ชิ้นใช้กับ3 ไมครอนผ้าขัด1 ชิ้นใช้กับ1 ไมครอนแต่ข้างหลังมันมีให้เราเขียนว่าใช้กับผมได้ขนาดอะไรพอเราใช้เสร็จปุ๊บเอาไปล้างก่อนนะไม่ล้างตายเลยผมเพชรแพงเอาไปเก็บไว้เพราะว่าหลังจากเตรียมงานที่ใช้ผ้าขัดตัวนี้6 ไมครอนนะ6 ไมครอนเสร็จไปเก็บ3 ไมครอนแยกมันจะไม่เปลืองผมเพชรไม่ต้องไปล้างนะล้างให้หายเลยนะครับตอนนี้ผมเพชรปกติเนี่ยเราใช้ผมเพชรที่เป็นทีใช่ไหมเป็นสเปรย์แล้วเราต้องไปหาสารหล่อลื่นใช่ไหมไม่ได้ดูแพนที่มีทั้ง10-20 ชนิดแล้วอันไหนมันจะเหมาะกับผมขัดเป็นของเราข้อที่ 2เราจะใส่สารหล่อลื่นปริมาณเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แล้วก็ใส่อย่างเดียวเลยพอใส่อย่างเดียวเวลามันขัดมันเปลี่ยนอะไรหายผมเพชรหายหมดเลยเพราะเวลาใช้พวกนี้เนี่ยพอเราติดผ้าขัดเรียบร้อยเราก็จะเปิดการขัดแล้วก็เอาผมเพชรหยอกทั้ง2 ครั้งมันก็จะบีบมันจะตัวใช่ไหมเอานิ้วแตะถ้าแตะแล้วมันมาที่เนื้อโอเคถ้าแตะแล้วเยอะไปเนื้อถ้าแตะแล้วไม่ติดมือใช้ไม่ได้แห้งไปเห็นไหมง่ายแต่ว่าการที่เราใช้แผ่นผ้าขัดแผ่นใหม่มันต้องการที่จะให้ผมเพชรเป็นอิ่มตัวใช่ไหมมันอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยที่แรกให้มันอิ่มตัวแต่พอเราใช้เสร็จเก็บแล้วผมเพชรก็ยังอยู่แล้วก็เติมนิดหน่อยมันก็ใช้งานได้เลยตอนนี้เรื่องผมขัดเพชรตัวนี้ผสมน้ำยาหล่อลื่นกันขัดมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาได้สนใจว่าจะใช้น้ำยาเท่าไรเทคตัวไหนไม่ต้องมันสำเร็จมาอย่างนี้แล้วเรียกทูดีก่อนคุณภาพของไอ้พวกขัดเนี่ยมันอยู่ที่ประสิทธิภาพการกระจัดผิวอาจารย์เอา10 ยี่ห้อมาเรียงกันเขาเขียนไว้เนี่ยสมมติเราเขียนตัวนี้ว่า3 เป็นว่ากับ3จริงๆแล้วเป็น3หรือเปล่า3.1 3.5 3.4ครับแต่ถ้าเป็นบริษัทที่เขาทำโดยตรงในเดนมาร์กเนี่ย3ผมก็พิจารณา3แน่นอนสารหล่อลื่นผสมในตับส่วนแล้วจะใช้เปิดขวดมาจบแล้วเราไม่ให้ใช้แบบนี้นะมันเปลืองค่าทีนี้ขวดไปขึ้นขวดแล้วจะมีขวดพิเศษที่ถ่ายจากอันนี้เราไว้สำหรับนี่อาจจะเป็นขวดอย่างนี้อาจารย์ไปถ่ายนะอะไรแบบนี้จุกจิกแล้วก็เวลาไม่ใช้เพื่อใช้ของเดินออกนะครับเปิดฝาแค่นี้ไม่เปลืองเราทำขั้นตอนสุดท้ายก็เรียกไฟแนลโพลิชิ่งเราใช้อะไรเราใช้ผ้าสักหลังใช่ไหมถูกไหมครับผ้าสักหลังก็เหมือนที่อาจารย์ใช้นะก็คืออลูมิเนียมขัดไป3 วันแต่ไม่ใช่ผมอลูมิเนียมกับซิลิก้าจะต้องขัดไปขั้นตอนสุดท้ายตรงนั้นซึ่งตัวนี้มันเรียกว่าติดเลยแมทเนฟาร์นะคือไม่ใช่เองเพราะว่าแมทก็คือมีแผ่นเหล็กต่ำถามว่าเราเหมือนกับผ้าสักหลังที่ซื้อ2 เพลงเดียวกันไหม
ไม่เหมือนดูเหมือนแต่ความยาวผลความอ่อนนุ่มของผ้าไม่เหมือนกันวันเวลาเราขัดมันจะให้ประสิทธิภาพหรือผลลัพธ์ที่ออกมาไม่เหมือนกันอย่างเราใช้ผลไอ้ผ้าขัดผมเยาวราชเองขัดยังไงก็เป็นเส้นขัดยังไงก็เป็นเส้นไม่จบสักทีสาเหตุเพราะนะครับตอนนี้ผมเรามีหน้าเราก็ซื้อผมเรามีหน้าที่ผมใช่ไหมใส่กระบอกใส่น้ำนักศึกษาใช้เยอะเติมน้ำเยอะขัดผมไม่ได้เหมือนกันเขาบอกว่า 0.5 เป็นความมัน 0.5 จริงไหมหรือมัน 0.5 บางส่วน 0.7 0.8 มันก็ไม่ได้ผสมน้ำนี้ก็ไม่รู้ว่าตาสวยอันนี้ก็ผสมไม่เสร็จเลยเอาไปใช้ได้เลยเป็นคนใช้กับผ้าด้วยครับวันนี้ 0.2 นี่คือวิธีการใช้ที่ถูกต้องแล้วก็เทคโนโลยีเมื่อ 5 ปีที่แล้วพูดแล้ว5 ปีที่แล้วนะ ตอนนี้เราเปลี่ยนกระดาษทราย320 500 800มันจะเปลี่ยนกันไปเรื่อยเลยมันมีทั้งแผ่นขัดพิเศษแผ่นเดียวเท่ากับกระดาษทราย220 ถึง 1,200 เลยทำทีเดียวจบแล้วนี่คือเทคโนโลยีปี 2020 เลยเกี่ยวกับกระดาษทรายคือไม่เห็นกระดาษทรายไม่เห็นกระดาษทรายกับยกเว้นชิ้นงานของประเภทที่ยังต้องเริ่มต้นด้วยกระดาษทรายทั้งเบอร์นะจะมีนะแต่น้อยเนี่ยเราก็ใส่ถุงเพชรอันนี้ต้องใส่ถุงเพชรเขาจะบอกเลยว่าตัวนี้ต้องใส่ถุงเพชรกี่นิ้วใส่ไปแล้วเหมือนเดิมเสร็จเอาไปล้างน้ำไหมไม่ล้างเสร็จก็ไม่ล้างแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้จานมันหมดอายุจานเป็นดอกจานรถยนต์ไหมทำไมเรารู้ว่าหมดอายุก็ดอกมันสึกเหมือนกันพอมันสึกไปเรื่อยๆมันก็จะถึงพื้นใช่ไหมตอนนี้เวลาเราทำปกติเราจะต้องทำเพื่อให้มันทำงานทั้งหมดบางคนอย่างเงี้ยเสร็จก็อยู่ได้พอมันเบ้าตรงนี้หักมาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยพอไปคาบเกี่ยวระหว่างส่วนที่เบ้าไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือเทคโนโลยีเสร็จแล้ว Final Polishing ก็ไม่มีผ้ามันเป็นตัวใหม่นะสวยเลยใส่เอาไว้ใส่วงเล็บไปเป็นไมครอนขัดไปจบแต่ทุกอย่างอาจารย์ต้องบันทึกไว้ข้างหลังว่าแผ่นนี้ใช้กับอะไรเอาปากกาออกมาเขียนลงไปอันนี้คือเทคโนโลยีตัวใหม่ 2021 ซึ่งไม่เห็นกระดาษทรายไม่เห็นผ้าอัดต่อไปแล้วนะครับ
Now I'm going to show you how to use the Acaraco correctly for fine grinding of some steel samples. Looking at the surface, you can see that this disc has been pre-ground, so it is ready for immediate use. Before you use it, you should also check your magnetic disc to make sure that this disc is absolutely plain. If not, you can have problems with the plainness of your samples, and that will result in longer preparation times. We put on the Acaraco, center it correctly to guarantee a smooth run of our samples. We move the head of our grinding machine over, move it down in position, and here it is important to notice that the actual sample should be running over the edge of the Acaraco. That will keep the plainness of the disc and also guarantee the longest possible lifetime. When you insert the samples, you should space them, not putting that exactly next to each other, because that will guarantee the smoothest possible run during fine grinding. We have preset our preparation time, we have preset our dosing level, so we only press start and the preparation starts running. You should have a certain pre-dosing of diamond suspension on the disc. The machine does that automatically in order not to run too dry. You should check the dosing level while the samples are prepared in order to have sufficient diamond suspension. The dosing level shouldn't be too high or too low. If you do not have enough suspension, you will probably hear a squeaking sound. If it is running too wet, you will have a rattling sound. When you apply too much suspension, you will have some kind of aquaplaning effect. Even so, you use a lot of suspension, you will not have a very high removal, so you will have to extend the preparation time. You can see the disc has only been running for a quite short time, but it already starts changing color. It's getting black from all the material that has been removed. When the preparation is finished, it will stop automatically, the sample holder will move up, and you can take out your samples for cleaning. After the Acaraco or lagan has been used for a while, it will be covered in the black debris sample material that has been removed and diamond, and it may be necessary to clean it. To do that is very easy. You switch on your machine, start the water, and you use a brush which has been marked with the correct micron size. We have been using 9 micron here, so we use that to clean our disc. We'll remove the dirt, and like this, the preparation disc is almost like new and will have a very high removal again. It is necessary to use different brushes for different grain sizes on the discs to avoid cross-contamination. If after some time of use you notice that the pellets here at the center start being removed and the base metal is showing, it's time to replace the Acaraco or lagan, because then it has been used up and needs replacement. Just to sum up, the Acaraco and Acalagan are fine grinding discs for all different types of materials. Depending on the grain size used with these discs, they can be used even for final polishing of very hard materials. One step on the Acaraco or lagan can replace several steps of silicon carbide paper, and these discs will result in perfect flatness, making the final polishing much easier.
เขามีงานวิจัยมาแล้วว่าชิ้นงานที่เราใช้งานกันอยู่มันเป็นคอปเปอร์เราซูเปอร์เอาไว้ทันเต็มคาร์บายที่อะไรทั้งหลายอยู่ที่หมดเลยต้องเก็บยังไงอาจารย์จะเห็นว่าเขามีขั้นตอนอะไรบอกว่าใช้แผ่นนี้น้ำตัวนี้แรงตัวนี้ตัวนี้เรียงตามเนี่ยมันก็จะมีรูปใครก็เรียนได้เอาไปแจกอาจารย์ดูชุดนี้ผมแจกให้อาจารย์ชุดนี้ผมแจกให้อาจารย์เอาไว้ดูเพราะการเตรียมชิ้นเงินสมัยนี้ไม่มีอะไรดูวันนี้ทำตามนี้ได้ชิ้นงานแน่นอนถูกต้องเรียบร้อยสวยงามเห็นไหมครับง่ายนะเฮ้ยเขาก็รู้หาวิทยาในปัจจุบันเนี่ยวิทยาไม่ว่าการเรียนรู้วิธีการเรียนแล้วไปเน้นเรื่องตัวไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เราง่ายไปนะครับวิธีการที่เขาเรียนให้เนี่ยมันเป็นเครื่องเรียนอัตโนมัติอาจารย์ผมบอกก็จะเป็นผมก็ทำในแบบผมว่าใช้มือเหมือนกันอาจจะใช้เวลามากหน่อยสวยไม่เท่าเขาแต่เราไม่ต้องใช้ตัวจับงั้นเวลาเราเรียนชิ้นงานพวกนี้ไม่ต้องคิดนะครับเสียเวลาจริงทำหลักนี่แหละเห็นไหมบางขั้นตอนจะมีกระดาษทรายเลยตอนต้นที่เหลือไม่มีไม่ใช่ครับผมก็อาจารย์มาบอกเพราะอาจารย์มาไล่มาผมจะมีวัตถุสิ้นเปลืองกี่ชนิดที่จะครอบคลุมการเตรียมโลหะกับอโลหะผมทำมาให้แล้วนะครับทั้งหมดนี้ผมเป็นชื่อเนี่ยแล้วก็วัตถุอาจารย์มีวัตถุ24ชนิดเตรียมโลหะกับอโลหะได้ทั้งหมดง่ายนะครับง่ายครับถ้าอาจารย์เตรียมมาประเทศใจก็เอาของที่อาจารย์เตรียมก็ซื้อไม่กี่อย่างอันนี้คือเทคโนโลยีปี 2020 จริงๆแล้วแข่งเนี่ยผมทำโปสเตอร์ใหญ่แบบนี้